สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องนักวิทยุสมัครเล่นที่ใช้สายอากาศแบบ ENFET Half Wave หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า EFHW เนี่ยนะครับคงจะคุ้นเคยกับเจ้ากล่องเล็กๆที่อยู่ตรงปลายสายอากาศเป็นอย่างดีเลยมันคือหัวใจสำคัญที่ทำให้สายอากาศเส้นนี้ทำงานได้สุดยอดมากแต่คำถามก็คือไอ้เจ้ากล่องเนี่ยจริงๆแล้วเราเรียกมันว่าอะไรกันแน่ครับใช่แล้วครับคำถามนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของความสับสนที่ทำเอาหลายๆคนงงกันไปหมดแม้แต่นักวิทยุรุ่นเก่าๆบางท่านก็ยังถกเถียงกันอยู่เลยนะครับวันนี้เรามาหาคำตอบที่ถูกต้องชัดๆไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับเอาละครับกล่องปริศนาของ EFW คือเจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันสำคัญมากๆแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นส่วนประกอบที่คนมักจะเข้าใจผิดกันมากที่สุดในระบบสายอากาศ EFW เลยก็ว่าได้ครับคือมันใช้กันแพร่หลายมากนะครับแต่ชื่อที่เราเรียกกันจนติดปากเนี่ยในทางเทคนิคแล้วอาจจะไม่ใช่ชื่อที่ถูกต้องเป๊ะๆซะทีเดียวนะครับโอเคเพื่อที่จะไขปริศนานี้ให้กระจ่างนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องมาเคลียร์คำศัพท์พื้นฐานที่สำคัญมากๆ2คำนี้กันก่อนครับเอาละครับมาดูกันชัดๆเลยนะคำแรกคือบาอุน BAL-UN นะครับมันมาจากคำว่า balance to unbalance หน้าที่ของมันก็คือเชื่อมต่อระบบที่มันสมดุลอย่างเช่นสายอากาศไดโพลเข้ากับระบบที่ไม่สมดุลอย่างสาย coax ของเราส่วนอีกคำหนึ่ง un UN อันนี้ง่ายเลยครับมาจาก unbalance to unbalance ก็คือเชื่อมของที่ไม่สมดุลเข้ากับของที่ไม่สมดุลอีกทีหนึ่งนั่นเองและนี่ก็คือคำตอบครับเฉลยเลยละกันอุปกรณ์สำหรับสายอากาศ EFHW เนี่ยในทางเทคนิคแล้วมันคือ un ครับเพราะอะไรนั่นแหละครับก็เพราะว่าทั้งสาย coax แล้วก็จุดป้อนของสายอากาศ EFHW เนี่ยมันเป็นระบบแบบไม่สมดุลทั้งคู่เลยไงครับดังนั้นตัวเชื่อมที่ถูกต้องตามหลักการเป๊ะๆเลยก็ต้องเป็นอันนั่นเองครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับก็ไม่ต้องกังวลไปนะการที่เราเรียกมันรวมๆว่าบาลานซ์เนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะมันเป็นคำที่ใช้กันจนเป็นที่เข้าใจกันในวงกว้างอยู่แล้วแต่ไหนๆวันนี้เรารู้ชื่อที่ถูกต้องกันแล้วเรามาเจาะลึกกันต่อดีกว่าว่าทำไมมันถึงได้สำคัญขนาดนี้ใช่แล้วครับหน้าที่ที่แท้จริงของอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของความสมดุลเลยแต่เป็นการแก้ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นเยอะมากนั่นก็คือค่า impedance ที่ไม่เข้ากันหรือไม่แมทช์กันอย่างรุนแรงนั่นเองครับคืออย่างนี้นะครับโดยธรรมชาติของสายอากาศ EFHW เนี่ยมันจะมีค่า impedance ตรงจุดป้อนที่โอ้โหสูงปรี๊ดเลยครับตัวเลขนี่อาจจะอยู่แถว 2,500 หรืออาจจะไปถึง 5,000 โอห์มได้เลยทีเดียวแล้วทีนี้ตัดภาพมาที่ฝังอุปกรณ์ของเราครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรับส่งวิทยุหรือสายนำสัญญาณ coax ทั้งระบบของเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำงานที่ค่ามาตรฐานแค่ 50 โอห์มเท่านั้นเองเห็นความแตกต่างที่มันมหาศาลไหมครับการที่เราจะเอาสายอากาศ 3,000 โอห์มไปต่อเข้ากับสายโคแอ็ก50 โอห์มโดยตรงเนี่ยลองนึกภาพตามนะครับมันก็เหมือนเราพยายามเอาท่อส่งน้ำขนาดโคตรใหญ่ไปต่อเข้ากับท่อประปาเส้นเล็กจิ๋วที่บ้านนั่นแหละครับน้ำมันก็จะไหลผ่านไปได้ไม่สะดวกแล้วก็จะเกิดแรงดันมหาศาลตีกลับมาไอ้เจ้าแรงดันที่ตีกลับมานี่แหละครับในโลกของวิทยุเราเรียกมันว่าค่า SWR สูงซึ่งบอกเลยว่าเป็นอันตรายอย่างมากต่อภาคส่งของเครื่องวิทยุของเราอาจจะพังได้เลยนะครับนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่สามารถต่อมันเข้าด้วยกันตรงๆได้เด็ดขาดและตรงนี้แหละครับที่เจ้าอันของเราจะเข้ามาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันเข้ามาแก้ปัญหานี้ได้ยังไงหัวใจสำคัญของมันอยู่ตรงนี้เลยครับหน้าที่หลักๆของมันเนี่ยไม่ใช่การสร้างสมดุลแต่คือการเป็นหม้อแปลง impedance ครับพูดง่ายๆก็คือมันทำหน้าที่แปลงค่า impedance ที่สูงลิ่วให้ลงมาอยู่ในระดับที่คุยกันรู้เรื่องนั่นเองกระบวนการทำงานของมันเนี่ยเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับลองนึกตามนะครับพลังงาน50โอห์มจากสาย coax ของเราจะถูกส่งเข้าไปในหม้อแปลงที่มีอัตราส่วนยอดนิยมเลยคือ49:1แล้วมันก็จะถูกแปลงค่าให้สูงขึ้นไปปึ้งกลายเป็นประมาณ 2,450 โอห์มซึ่งเป็นไงครับใกล้เคียงกับค่าของสายอากาศเรามากๆเลยนี่คือคณิตศาสตร์ง่ายๆที่อยู่เบื้องหลังเลยครับก็แค่เอา50โอห์มมาคูณกับอัตราส่วน49ก็จะได้ค่าออกมาที่ 2,450 โอห์มพอค่ามันใกล้เคียงกันปุ๊บทุกอย่างก็ทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นสมบูรณ์แบบเลยครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่อัตราส่วน49:1อย่างเดียวนะครับอีกอัตราส่วนที่นิยมใช้กันก็คือ64:1ซึ่งตัวนี้ก็จะแปลง50โอห์มให้กลายเป็น 3,200 โอห์มก็ยังถือว่าอยู่ในย่านที่เหมาะสมสำหรับสายอากาศ EHFW เหมือนกัน
คือเป้าหมายหลักก็คือการแปลงค่าให้เข้าไปอยู่ในช่วงที่ถูกต้องนั่นแหละครับ เอาล่ะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาทบทวนประเด็นสำคัญทั้งหมดที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้กันอีกสักรอบนะครับ สรุปสั้นๆ ให้จำขึ้นใจเลยนะครับ ข้อแรกชื่อที่ถูกต้องของมันคือ un ไม่ใช่ bound ข้อ 2 หน้าที่ที่แท้จริงของมันคือการเป็นหม้อแปลง impedance และข้อ 3 มันทำหน้าที่จับคู่ค่า impedance ที่สูงลิ่วของสายอากาศ ให้เข้ามาแมทช์กับค่า 50 โอห์มของระบบเราได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ โลกของวิทยุสมัครเล่นเราเนี่ยมันกว้างใหญ่ แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าค้นหาอีกเยอะเลยนะครับ ซึ่งทาง Ionostic เนี่ยเราก็ตั้งใจอยากจะเป็นพื้นที่กลางให้พวกเราได้มาระดมความคิดเห็น แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ผมเชื่อมากๆเลยครับว่าพลังของชุมชนคือสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าเพื่อนๆพี่น้องนักวิทยุสมัครเล่นท่านไหน มีข้อสงสัยในประเด็นไหน อยากจะแลกเปลี่ยนเทคนิคส่วนตัว หรืออยากให้เราช่วยไปค้นคว้าและสรุปข้อมูลเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ไม่ต้องลังเลเลยนะครับคอมเมนต์บอกเราได้เลยไม่ว่าจะในช่องแสดงความคิดเห็นหรือช่องทางการติดต่ออื่นๆมาร่วมกันสร้างคลังความรู้ของพวกเราด้วยกันนะครับแล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73